สวัสดีครับพวกก็ช่อง AA อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะเราพามาทำโต๊ะกันนะครับก็คือทำโต๊ะออฟฟิศนะครับแนวขาวดำนะครับก็คือแนวล็อบนะเป็นแนวเหล็กกับไม้นะครับโดยตัวโต๊ะตัวพื้นจะเป็นท็อปจะเป็นไม้นะครับนะแล้วก็ตัวขอบก็จะเป็นโครงเหล็กสีดำนะครับเรามาดูกันครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืองานเก็บรายละเอียดกับทำชั้นตรงนี้อีกนิดหน่อยนะคราวนี้ก็วางฝาบนเนี่ยนะครับนี่ครับจะมีจุดยึดน็อตอยู่2ฝั่งนะก็วางได้เลยแล้วก็ยิงตะปูเกลียวใส่นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโต๊ะแนวล็อกแบบบ้านๆนะก็ลองดูครับลองดูแบบแล้วก็ประยุกต์เอานะฮะก็ลองทำดูครับสนุกดีนะฮะอย่างน้อยเราก็ทำเองใช้เองครับอันนี้มันเป็นคือจะทำเป็นโต๊ะคอมออฟฟิศนะครับก็เลยมีลิ้นชักด้วยนะอันนี้อาจจะต้องทาสีเก็บอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อจะได้ผิวเงาแบบนี้ครับนี่นะครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโต๊ะแนวล็อกนะครับนะโดยเน้นคอนเซปต์ในบ้านตอนนี้นะครับจะทำเป็นขาวดำนะก็เป็นเหล็กก็จะเป็นดำนะครับแล้วก็ตัวไม้ก็จะเป็นขาวนะโดยมีชั้นข้างๆอีก2ชั้นนะครับไว้เก็บของนะด้านหน้าผมทำเป็นเปิดนะครับเนื่องจากว่ามันวางอยู่หลังตู้ปลานะก็คือชิดกับด้านฝานะครับชิดกับกำแพงนะเวลาติดตั้งนะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้จะติดไว้ทำไมนะครับก็เลยไม่ติดเปิดโล่งเนี้ยก็ดูเก๋ไปอีกแบบนะครับพร้อมด้วยลิ้นชักนะแล้วก็ช่องใส่สายคอมนะครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ